นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ Reaction Series เรื่อง 4 Minutes นะครับผม South Trail Version นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่ากับ EP ที่ 6 นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นไทม์ที่ตอนสุดท้ายของ EP ก่อนเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเหมือนมีไฟช็อตวิ่งอยู่ในตามทางเดินเนี่ยสรุปแล้วไทม์เขาเห็น4 นาทีเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมและสรุปแล้วตัวของ ไทม์เนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยนะครับผมตัวของเกรททันหรือเปล่าหรือแล้วตกลงเกรทจะตื่นขึ้นมาหรือยัง EP นี้ได้เป็นตัวสำคัญในการที่จะเฉลยเรื่องราวบางอย่างนะครับผมให้เราได้รู้มากยิ่งขึ้นแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางวิวแล้วก็ทาง Beyond Cloud ที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ 4 Minute South Trail Version ครับผม EP ที่ 6 ครับไปเลยมาจับต้นกล้าเหรอถ้าเขาฆ่าเขาคงไม่อยู่บ้านแล้วมั้งเอาละครับนายอนุวัฒน์น่าจะหนีไปแล้วครับเอ๊ะทำไมกลับมา EP 1 ใหม่เพราะถ้าเขาชนป้าคนนี้ตายเขาก็จะไม่ถูกยิงถูกปะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบศพหญิงวัยกลางคนอายุประมาณ 40-50 ปีคาดว่าถูกรถยนต์ขับเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะกูเก็บข้อมูลเรื่องประสบการณ์ของคนไข้ที่เคยผ่านการหัวใจหยุดเต้นมาก่อนนะครับเฟี้ยวป่ะก็น่าสนใจดีแน่นอนอยู่แล้วกูจะทำแซมเปิลไซส์ให้ได้มากกว่าอาหารวิจัยก่อนๆรับรองงานกูได้ตีพิมพ์เมืองนอกแน่นอน
นัชชา ไม่ยุ่งกับคนมีแฟนดีกว่า ไปก่อนนะเว้ย ฮัลโหล ได้เห็นแฟนหมอสักที 2 ปีเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ อะไรอะนัดเราก็เป็นของเราอย่างนี้อยู่แล้วปะ ทำทุกอย่างที่เธออยากให้เราทำทำไมถึงไม่ดูแลความรู้สึกของเราบ้างเลยวะ ทำไมบอกเลิกกันเร็วจังเลยวะ อันนี้คนดูงงด้วย โอเค เข้าใจแล้ว งั้นเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก พ่อสั่งลบกล้องวงจรปิดให้หมดแล้วนะ แล้ว นี่แกขับรถชนคนตาย ยังทำตัวไม่รู้ร้อนหนาวอีก นี่ถ้าพ่อไม่สนิทกับตำรวจ ป่านนี้แกได้เข้าไปนอนคุกแล้ว พ่อก็แค่ไม่อยากเป็นข่าว เพื่อชื่อเสียงของบริษัทพ่อเองหรือเปล่า เกรดขอบคุณคุณพ่อสิลูกที่ช่วยจัดการทุกอย่างให้อ่ะ ไอ้ลูกเวรที่กูแทบจะต้องไปกราบตีนกับตำรวจ แต่มึงทำตัวแบบนี้เหรอ ฮัลโหล ต้นคลิปนั้นคือที่อะไรวะ โดมมันถ่ายติดมึงกับวิวได้ไง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้กูใกล้จะถึงคอนโดมึงละ มาทำไม เดี๋ยวกูไปถึงมึงก็รู้เองอ่ะ กูมีเรื่องสนุกๆให้มึงช่วยทำเว้ย แต่ว่า EP นี้คือความจริงทั้งหมด ถ้าไม่ถูกย้อนเวลากลับไปแก้เลย จะเป็นอะไรบ้าง อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า เวลาตรงเนาะ เฮ้ยต้น ไอ้ต้นยา สุ่มไงไว้เกตจะช่วยหรือไม่ช่วยกูเกตเกต มึงจับขามันเนี่ย อันนี้ยอมทำเนาะ แสดงว่าในสำนึกผิดชอบตอนที่เหมือนกับว่าอยู่ในตอนที่ปั๊มหัวใจอ่ะดันมีสำนึกผิดชอบขึ้นมาว่าไม่อยากทำต้องรอดูว่าจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่อยากทำทำให้เขาถึงกลายเป็นคนดีขึ้นมาได้ มึงว่าตำรวจจะจับเราได้เปล่าวะ จะให้จับใครวะไอ้โดดแม่งเครียด โดดน้ำฆ่าจะตาย ไม่ต้องห่วงเพื่อนรัก ถ้าตำรวจจะจับจริงอ่ะ ก็ไม่มีทางถึงกูมึงหรอกเว้ย อะไรเนี่ยกล้องหน้ารถเหรอ เฮ้ย มึงเครียดอีกเหรอวะ เครียดดิวะ คนตายทั้งคนนะเว้ย กล้องหน้ารถจริงด้วย เขาจะให้เห็นว่านาฬิกาตอนเนี้ยวิ่งเวลาตรงนะตี 4:50ไม่มี11มาแล้ว11เนี่ยหายไปแล้ว วันนี้ผมมี3 เคสครับ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ เดี๋ยวรีบเข้าไป คุณหมอคะ อุ้ย มีเอกสารให้เซ็นค่ะ อ๋อ คนไข้ชื่ออะไรคะ พัชรวิทย์ศิวสมบัติครับ มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมคะ ไม่มีครับ วันนี้คุณหมอสั่งยานอนหลับแล้วก็คลายเครียดให้นะคะ แล้วก็มียาพาราทานเมื่อมีอาการปวดค่ะ ทานซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวคุณหมอมาทำความรู้จักแบบ
มีจุดประสงค์และรอบนี้ฉากนี้ในเทรลเลอร์ เดิมเยอะขนาดนี้ระวังไปเดินชนคนอื่นเข้าอีกล่ะ ผมคือหมอที่คุณเดินชนที่โรงพยาบาลไง นี่คุณตามผมมาเหรอ เปล่า ผมมาของผมอยู่แล้ว ขอนั่งข้างๆได้ไหมครับ ปกติมาที่นี่บ่อยไหมครับ ก็บ่อยอยู่ ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยอะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เรา ฟังเป็นเรา เรา ผมว่ามีอย่างอื่นน่าสนใจกว่า เรา อะไร ได้กันแบบง่ายๆเลยคราวนี้เป็นเรื่องของเซ็กส์แทนแล้วไม่ใช่ความรู้สึกดีๆความรักแล้วงั้นฉากที่เห็นในความคิดตอนที่เขาเห็นในตอนที่ช่วงก่อนนั้นเนี่ยที่บอกเห็นความคิดว่ามีอะไรกันนะก็คือฉากนี้แหละที่เป็นเรื่องจริง ที่มันวนอยู่ในความคิดเขาตอนเดินชนกันครั้งแรกตาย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 โต๊ะสนุกของฉันตาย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 เด็กๆปิดตานะฮะเพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่ผ้าโลปิดตา โอ้มีพลิกกลับด้านเอาอะตาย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 เอาหอมก้นไปกัดก้นอีกนิดนึงก้นเป็นบนข่าวไหมค่ะ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งไปทำอะไรอ่ะตึกนี้อยู่แถวสาทรนะที่ฉันรู้เพราะอะไรเพราะว่าเห็นตึกแบงก์กรุงเทพ ติดกล้องถุงยาเยอะขนาดนี้แสดงว่าพาคนอื่นมามีอะไรบ่อยนะเนี่ยคุณเกรซต้องใช้ให้ครบเนาะสปอนเซอร์เนาะก็ต้องใช้ทั้งถุงยางใช้ทั้งเจลหล่อลื่นทาก้นตัวเองนิดนึงเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาคือไปล้างข้างในทำความสะอาดเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะคืออะไรอ๋อนั่งให้ขึ้นไปนั่งแทนให้ลุกขึ้นมานั่งก็คือฉากนี้ไงที่เขาเห็นในความคิดเขาอะก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นไปแล้วถ่ายไว้แบล็กเมลเหรอชอบจังหวะหยุดคิดอะคือเขารู้สึกว่าแบบรู้สึกดีกับคนน้องคนนี้ขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆเขาก็เหมือนแบบ
คิดถึงความแค้นแล้วก็เลือกที่จะลงมือทำเหมือนแบบกำลังคิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีอัปโหลดคลิปลงใน Pornhub อันนี้เป็น4Hub ท่านคะ ท่านเห็นหรือยังคะ คลิปลูกชายตัวเอง ชอบดัด พ่อไม่เคยคิดเลยนะว่าแกเป็นคนแบบเนี้ยไอคนในคลิปนี้มันเป็นใคร คนในคลิปเหรอ ใครนะ นึกไม่ออก แกออกไปให้พ้นหน้าพ่อเดี๋ยวนี้ไป คิดซะว่าทำโอลิแฟนได้ไม่ได้เหรอพ่อ ทาม ถือซะว่าทำเพื่อหลานนะ ทามรู้ใช่ไหมว่ายายรักทามมาก รู้สิยายทางก็รักยายมากนะไปรีบขึ้นรถดีกว่า เดี๋ยวถึงดึกนะครับ ถึงแล้วบอกด้วยนะ บ๊ายบาย หาผมเจอเร็วดีนี่ กล้ามากนะที่ใช้วิธีแบบนี้ ต้องการอะไร พากรกับอมรรัตน์ชื่อคุณไหมครับ ตอนที่อาเจอเธอตอนนั้นเธอยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเองทาม ดีครับ จะได้ไม่ต้องแนะนำตัวซ้ำ เอาเงินนี่ไปใช้สบายๆ พายายออกจากรูหนู ไปซื้อคอนโดดีๆอยู่สักห้องหนึ่งหรือไม่ก็พาไปรักษาเบาหวานที่โรงพยาบาลเอกชนดี ถ้ายุ่งกับยายผมแชร์ทุกอย่างแน่ ๆ ไม่ยุ่งแน่ ถ้าทำเอาเงินไป แล้วถอยไปจากครอบครัวของอา ผมไม่ถอย จนกว่าคุณจะยอมพูดว่าคุณเป็นคนฆ่าพ่อแม่ผม แล้วก็ยอมเลิกทำธุรกิจชั่วๆนี่ คุณไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรได้อีกบ้าง เธอก็ไม่รู้หรอกว่าอาทำอะไรได้บ้าง อาไม่ได้ฆ่าพ่อแม่เธอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าทามคิดจะแฉธุรกิจชั่วๆของอา สุดท้ายมันจะสาวไปถึงต้นตอว่าจริงๆแล้ว เจ้าของบ่อนพนันที่เริ่มต้นธุรกิจนี้ คือพ่อกับแม่ของเธอ มึงโกหก ถ้าทามยังไม่หยุด ทามก็จะได้เจอกับความจริงที่ทามไม่รู้น่าจะดีกว่า ยายทามเองก็คงจะใจสลายหน้าดู ถ้ารู้ว่าบ้านหลังที่ยายกับทามอยู่มาจนถึงตอนนี้ มันก็มาจากเงินชั่วๆเหมือนกันขอเตือนอีกอย่างนะหุ้นส่วนคนอื่นของอาไม่ได้ใจดีแบบนี้ ถ้าอาเป็นทามอาจะอยู่เฉยๆ เป็ด มาทำอะไรอ่ะ มารับยาต่อ ทำไมไม่ตอบไลน์ผม หลบไป เย็นนี้ไปกินข้าวกัน ไม่ไป เอาร้านที่พี่ชอบก็ได้ ไม่มีอะไรครับ
อุตส่าห์จะหนีแต่จะมาเจอเด็กดื้ออะมันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะ กินไม่ได้เปล่า กินไม่ได้ก็กลับไปซะ กินได้ดิทำไมจะกินไม่ได้ จะกินไม่กินอ่ะ อีป้าก็แกล้งเนาะรู้เขากินพริกไม่ได้กินกระเทียมไม่ได้ก็ยังใส่มาอีก นี่เกรดไม่รู้จริงๆเหรอวะ ไม่รู้เรื่อง เรื่องคลิปไง ก็ว่าจะถามทำไมพี่ไม่อัพลง OnlyFans อ่ะ จะได้ตังค์ด้วย เลิศเห็นไหมฉันบอกแล้ว เฮ้ยนี่ไม่อายเหรอ คนที่อายคือพ่อไม่ใช่ผม พี่ทำเพราะอยากดังเหรอ เอาแต่ก็ลืมไปว่า ในคลิปไม่ได้เห็นหน้าพี่นี่สรุปทำไมอ่ะ เพราะธุรกิจที่บ้านเกรดมันเฮี้ยไง ฮะ ไปบอกพ่อด้วยนะ เอาเงินคืนไป พี่ไม่อยากใช้เงินชั่ว นี่พี่กำลังงานกับพ่อผมอยู่เหรอโหเฟี้ยวว่ะ ชอบเลย นี่คิดแผนเองคนเดียวเลยเหรอ สุดยอด ไม่ชอบพ่ออยู่แล้ว ไม่น่าเชื่อ ๆ เกรดกลับบ้านไม่ได้แล้ว ยังกลัวหมาอยู่อีกเหรอ ไม่กลัวหมา ใครบอกพี่ว่าผมกลัวหมา โถ แล้วบอกไม่กลัว แล้วที่รู้อ่ะเพราะพี่สืบมาดี โหขี้เสือกขนาดเนี้ยไม่ต้องเป็นหรอกหมอ ไปเป็นนักสืบไป พูดมาก ไป จะมาทางไหนเขาก็รักกันอยู่ดีแหละ จะความจริงแบบไหนเขาก็รักกันอยู่ดี ตรงนี้ไม่น่ามีหมาแล้วมั้ง พี่ไปก่อนนะ แล้วพี่จะไปไหนต่ออะ กลับบ้านดิ ไปเอากันไหม เอากันไหม ออกจากบ้านไม่ได้ชักว่าวมาเหรอ ก็วันนั้นพี่ยังอยากได้ผมจะตายเลยไม่ใช่เหรอ เกรด อันนี้พี่จริงจังนะ เราไม่ควรเจอกันอีก เราแยกกันตรงนี้เถอะ รักก็รักแต่เป็นลูกของศัตรู ฉันงงมากว่ามาถ่ายโดยที่แบบว่าไฟเขียวไฟแดงมันไม่เปิดนี่คือต้องไปคุยกับกทมให้ปิดเลยคุยกับตำรวจให้ปิดไฟเลยเนี่ย ฉันโดนจับได้ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๊ะจัดการที่นี่ให้เรียบร้อย ครับนาย ไป ก็ยังวนมาฉากนี้เหมือนเดิม แน่อยู่ไหน คุณเป็นใคร กูถามว่าแนนอยู่ไหน แนนอยู่ไหน แล้วก็เจอเกรซเหมือนเดิม
เปิดหน้าเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้ตั้งใจเปิดเอง คราวนี้เกรดเปิด แนนอยู่ไหน แนนคือใคร คนที่พี่ชายเกรซจับตัวไปอยู่ไหน นี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย แนนจะแจ้งตำรวจก็แจ้งไปเลย ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหน มึงก็ไปให้พ้นหน้ากู ย้อนเวลาไม่ได้นะตอนเนี้ยถูกปะก็คือต้องไปสืบเรื่องนี้กันเอง แต่อันเนี้ยเขาก็ช่วยแนนไม่ได้เพราะว่าแนนต้องตายเนาะเพราะเขาย้อนเวลากลับไปช่วยไม่ได้ ในความเป็นจริง มึงกล้ามากเลยเนี่ยมึงเล่นกับกูแบบเนี้ย พวกมึงฆ่าเพื่อนกู มึงจะบอกหรือไม่บอก ไม่ มึงส่งข้อมูลให้ใคร บอกมามึงอยากจับตัวเหรอ ทำไม่ได้ บอกกูมามึงส่งข้อมูลให้ใคร มึงฆ่ากูสิ ฆ่ากูเลยไอ้พวกชั่ว ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะท้าหัวมึงก็อย่าอยู่เลย ตายช่วยไม่ทัน สลับกัน เป็นเข้าไปช่วยพี่ไทม์แทน ไร้ประโยชน์ชิบหายตายตามไอ้แนนไปแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยหยุด อย่าหาว่าผมสั่งหมอเลยนะ แต่พี่ไปทำแผลหน่อยเถอะ สภาพแบบนี้จะปล่อยให้ถึงเช้าได้ยังไง เอ้า เฮ้ย หมอจะไปไหนเนี่ย อ๋อ ลืมไป ขอบคุณมากที่ช่วยพี่ออกมา แต่ไม่ได้ช่วยอะไรแนนเลย จะให้ผมช่วยยังไงอะพวกแม่งมีปืนอะ แน่ใจว่าช่วยไม่ได้ ตอนที่เกรซออกมาห้ามอ่ะ ทุกคนก็หยุดฟังเกรซหมดไม่ใช่เหรอ ถ้าผมแม่งโดนยิงตายจะทำยังไง มึงก็เลยปล่อยให้คนคนหนึ่งตาย เพราะความขี้ขลาดของมึงเหรอ คนอย่างพวกมึงนี่แม่ง ควรชิบหายกันไปให้หมดเลยไอ้พวกเฮี้ย ให้เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องตามมา เป็นประโยชน์ที่กลับไป มึงก็ไม่ตายคนหนึ่งเลยสัตว์ มึงว่าไงนะไอ้สัตว์มึงว่าไงนะมึงว่าไงนะแป้งเลย มันคือความผิดพลาดที่เขาอยากเข้าไปแก้ อีก4 นาทีที่ย้อนได้ทั้งหมดอะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทางทีมข่าวได้รับข้อมูลจากบุคคลรายหนึ่งที่กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อจะแฉบริษัท
โลจิสติกชื่อดังว่ามีส่วนร่วมในธุรกิจบ่อนและการพนันออนไลน์นอกจากนี้นะครับยังมีหุ้นส่วนที่เป็นนักการเมืองและนายตำรวจยศใหญ่อีกเป็นจำนวนมากครับ รายเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคุณจรครับ นี่ท่านวริศจะยื้อเวลาให้เราได้นานแค่ไหนครับ ได้ไม่นานหรอก คุณต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จภายในเย็นนี้ คุณรู้ไหมใครเป็นคนแฉเรา น่าจะเป็นคนที่แนนส่งข้อมูลให้ เมื่อคืนผมเจอตัวมันนะครับ แต่ว่าคุณเกรซน้องคุณมาช่วยมันออกไป เกรซจะทำแบบนั้นไปทำไม ผมว่าคุณต้องไปถามน้องคุณแล้วล่ะครับยังไม่เรียบร้อยเหรอ เร็ว ก็ เนี่ย คือ ตามผนังเอาออกให้หมดเลยนะ ถามแฉเอง มีอะไรจะบอกผมไหม ไม่มีอะไรบอกผมเลยหรอ ไม่น่าเชื่อว่าพ่อกับแม่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ ก็เรื่องพวกนี้ไง ที่ทำให้เรามีบริษัทน่ะมีบ้าน มีเงินไว้ให้แกเอาไปผ่านเล่นแบบนี้ไง เราจำเป็นต้องทำนะเกรซบริษัทเราอ่ะเคยเกือบล้มละลายมาแล้วนะ ก็เลยกู้ชีพบริษัทโดยการฆ่าคนนี่เหรอ พ่อแม่ก็รับผิดชอบไปเองก็แล้วกันผมไปก่อนนะ เกรซเกรซเกรซเดี๋ยวก่อนเกรซเกรซหยุด อ่ะ เกรซ ตอนเนี้ยใครจะมายิง แม่ขอร้อง ฉันจะขออยู่ตรงนี้แหละ กขึ้นไปขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้ลูก แม่ก็เอาแต่สั่งอะแต่แม่ไม่เคยถามผมเลยว่าผมอยากทำไหม แม่ไม่ได้สั่ง แม่แค่บอกในสิ่งที่เกรซควรทำแม่แค่บอกในสิ่งที่เกรซทำได้ดีที่สุด ดีที่สุดกับใครอะกับแม่เหรอ กับพ่อ กับบริษัท กับหน้าตาของครอบครัวแล้วกับผมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะดีที่สุดสำหรับตัวลูกอยู่ดีไงล่ะทำไมลูกไม่มองตรงนี้บ้าง เอาแต่โกรธ เอาแต่ไม่พอใจ แล้วก็ทำตัวห่างเหินกับแม่ กว่าแม่จะมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้แม่ก็ต้องสู้เหมือนกันนะ เกรซจุดนี้คือจุดสำคัญมาก ใครเป็นคนยิง เกรซไม่นะเกรซเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเกรซเกรซอย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าเกรซ ใครอ่ะ ต้นกล้า เข้าใจแล้วทำไมต้นกล้าก็หาเหตุผลอยู่ไว้ต้นกล้าถึงตัวละครที่ถึงสำคัญมันจะมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับสองคนนี้ได้ โอ้ยเข้าใจละกำลังจะพูดอยู่เลยว่าแบบต้นกล้ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้วะมันถึงต้องมาแบบว่าข้องเกี่ยวกับไอ้ตระกูลเนี้ยโอเคเข้าใจรู้เรื่องพอร่วมกันฆ่าน้องชายเขาไงสมที่ทีมงานหลังบ้านบอกมาว่าพี่แฮมครับที่พี่แฮมเดามาเนี่ยมันใกล้เคียงมากเลยนะฮะผมแต่อย่าเพิ่งถอดใจขอให้รอดู EP นี้ก่อนเพราะ EP นี้คือ EP สำคัญจริง EP ที่6นะครับเป็น EP สำคัญเพราะว่ามันกำลังเป็นกุญแจที่บอกว่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงก็เหมือนกับที่พี่แฮมพูดไปทุกๆ EP เนาะวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วถ้าใครได้ฟังนะว่าพี่แฮมบอกแล้วว่าจับประเด็นได้แหละว่าตกลงเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องที่อยู่ในระหว่างความคิดที่ตอนที่ตัวของเกรซเนี่ยอยู่ในห้องโคม่ากำลังปั๊มหัวใจอยู่แต่คิดว่าตัวเองย้อนได้4 นาทีคือจังหวะที่ปั๊มหัวใจแล้วก็คิดว่าตัวเองย้อนไปได้4 นาทีทั้งหมดที่เราเห็นมาตลอด5 EP แรกมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวของเกรซที่เป็นภาพจำลองในกรณีที่เกรซสามารถย้อนเวลากลับไปแก้จุดต่างๆได้ทุกๆอย่างที่เขาอยากจะแก้ซึ่ง
ในความเป็นจริงแล้วที่เราคุยกันตอน EP ที่แล้วว่าความเป็นจริงคิดว่าเกรซคงแก้อะไรไม่ได้เลยและถ้าแก้ไม่ได้เลยล่ะความจริงที่แท้จริงคือแบบไหนความจริงที่แท้จริงคือแบบ EP 6เนี่ยครับที่เราได้ดูกันอยู่ตอนนี้นั่นก็คือตั้งแต่วันแรกสุดที่เขาขับรถออกมาขับรถชนคุณป้าใช่ไหมครับคุณป้าตายEP ก่อนเนี่ยเรามานั่งถกกันว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าเกรซก็น่าจะเป็นเกรซเนี่ยน่าจะแบบคือเรามองเกรซกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นภาพในหัวเหมือนกันใช่ไหมที่เป็นรูปนาฬิกา4 นาทีแล้วบอกเจอคนในห้องแดงๆในหัวในตอนที่เจออีกคนนึงเหมือนกันเราก็เลยเอะใจตรงนั้นว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไงเพราะว่าน้องผู้หญิงคนเนี่ยเขาเคยถูกช่วยชีวิตช่วงเวลา4 นาทีมานานมากแล้วในอดีตแล้วเขาก็มาเล่าให้คุณหมอฟังว่าหมอเดนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเห็นภาพตอนนั้นเขามีคนที่อยู่ในห้องเดียวกันที่เป็นห้องนาฬิกา4 นาทีด้วยนะซึ่งคนนั้นก็คือเกรซถูกไหมครับอันนั้นคือจุดเดียวที่พี่แอมสงสัยว่าทำไมคนที่เหมือนกับแบบหยุดหายใจพร้อมกันในช่วง4 นาทีหรือช่วงของการที่แบบโคม่า4 นาทีทำไมถึงไปอยู่ในห้องเดียวกันได้ในคนละช่วงเวลากันหรือจริงๆแล้วมันคือเหตุการณ์เดียวกันหรือทุกอย่างเป็นเรื่องของอดีตแล้วก็เนี่ยที่เราเห็นทั้งหมด 1-5 เป็นอนาคตสุดท้ายแล้วก็คือยังไม่แน่ใจนะแต่พี่แอมคิดว่าคงไม่เกี่ยวกันแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาหยุดหายใจไป4 นาทีหรืออยู่ช่วง4 นาทีที่เป็นช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในห้องแดงๆนั้นแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนึงเข้ามาด้วยนั่นคือเกรซถูกไหมฮะซึ่งในห้อง4 นาทีเนี่ยในสมองที่บอกว่าสมองของคนเราอยู่ได้4 นาทีนู่นนี่นั่นในห้องนั้นแสดงว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องเกิดโคม่าในช่วงเวลาใกล้กันอาจจะเป็นโคม่าช่วงไหนก็ได้แต่แค่ได้ไปเจอในห้องเดียวกันเฉยๆก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะอันนั้นรอดูก่อนแต่เอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดใน EP 1 ถึง EP 5 ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดของเกรซที่อาจจะกลับไปแก้สิ่งต่างๆแต่ทั้งหมดเป็นเรื่องไม่จริงมันถึงเป็นคำโปรยไงว่าภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันอาจจะเป็นภาพที่ไม่จริงเลยก็ได้เหมือนไม่ว่าจะเป็นเกรซไปเที่ยวกับไทม์ที่ต่างจังหวัดมีอะไรด้วยกันนะครับผมไปนอนเปลดีดกีตาร์ร้องเพลงก็คือเป็นเรื่องไม่จริงนะครับผมจังหวะที่เขาไปกดตุ๊กตากันก็ไม่มีเคยเกิดขึ้นเลยหลายๆอย่างมันไม่เคยถูกเกิดขึ้นเลยช่วยแนนก็ช่วยไม่สำเร็จเหมือนที่เราบอกไปเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดในจังหวะที่ย้อนเวลากลับไปแก้ทุกอย่างไม่สำเร็จเลยซึ่งเรื่องมันค่อยๆแพลมออกมาผ่านเรื่องของตัวโดมกับต้นกล้ามาหลาย EP แล้วว่าต้น EP ทุก EP มันคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่โดมเขาบอกว่ามันมีฉากที่โดมกลับบ้านได้ก็คือเป็นโดมเรื่องไม่จริงเหมือนเป็นเสียงหูแว่วที่ต้นกล้าดินขณะรดน้ำต้นไม้และต้นกล้าก็ล้างแค้นไตโต้ก่อนตายก่อนคนแรกจนมาเป็นคดีฆาตกรรมว่าเนี่ยมีคนมาฆ่าไตโต้ถูกไหมตำรวจก็เลยมาจับต้นกล้าในต้น EP นี้แล้วเขาก็พี่แฮมคิดเรื่องนี้มาตลอดว่าแล้วต้นกล้ามันเกี่ยวอะไรกับตระกูลนี้มันเกี่ยวอะไรกับเกรซกับทามันคืออะไรกันแน่ทำไมมันหาจุดเชื่อมโยงไม่ออกว่ามันเป็นเหมือน2เรื่องที่อยู่คนละที่กันทำไมมันถึงมาเชื่อมกันได้มันมีแค่จุดเดียวที่ต้นกล้าเชื่อมกับบ้านนี้ก็คือต้นกล้าเป็นแฟนกับพี่กรณ์ถูกปะในที่สุดเรื่องมันก็ได้เฉลยแล้วว่าเราลืมคิดไปนิดนึงถ้าพี่แฮมเดาถูกก็คือเดาถูก 90% ขาด 10% ตรงนี้แหละขาด 10% ตรงที่ว่าลืมคิดไปว่าว่ะถ้ารถไม่ชนคุณป้าตายแต่แรกถ้ารถชนคุณป้าตายแต่แรกเนี่ยคุณป้าไม่อยู่แล้วใครจะมาเป็นคนยิงเกรซในตอนนี้ที่แล้วไม่พอลืมคิดไปว่าถ้าสมมติต้นกล้ายังอยู่ก็จริงแล้วเกรซกับไตโต้ร่วมกันฆ่าโดมจริงๆแบบรู้เห็นงั้นเกรซกับต้นกล้าก็จะมีความเกี่ยวข้องกันทันทีอันนี้คือสิ่งที่เราลืมนึกไปก็ถือว่าเดาพลาดไปสัก 10% แล้วกันสุดท้ายเรื่องได้เฉลยแล้วว่าแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนความคิดจะไปคิดไปฝันไปมองเห็นภาพอยากจะแก้ตรงนู้นตรงนี้ยังไงก็ตามปลายทางสุดท้ายยังเป็นเหมือนเดิมนั่นคือเกรซโดนยิงและเข้าอาการโคม่า4 นาทีถูกไหมฮะแต่ EP ก่อนมันคือการที่เขาไปช่วยแม่เขาจากการที่โดนดักฆ่ามายิงแต่รอบนี้เขากลับเกิดโคม่าเพราะว่าเขาถูกต้นกล้ามาดักยิงความจริงมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ปลายทางมันเหมือนกันเสมอจริงๆมันคล้ายกับ Butterfly Effect เนาะจริงๆมันเหมือนกับเวลาเราแก้อะไรอย่างหนึ่งในอดีตนะครับผมปลายทางอนาคตมันยังคงเป็นเหมือนเดิมซ้ำๆมันไม่เคยเปลี่ยนเลยมันแค่เปลี่ยนเส้นทางของเวลาในการเดินไปเฉยๆเช่นสมมุติว่าวันนี้ปลายทางเราจะต้องโดนหกล้มเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นฉันลองแก้สิว่าที่ฉันหกล้มเพราะว่าฉันเดินออกมาผิดเวลา
ฉันก็เลยเลือกออกมาเวลาเร็วขึ้นสุดท้ายฉันก็จะหกล้มอยู่ดีก็ได้คือแค่จะหกล้มช้าหกล้มเร็วแค่จะโดนยิงช้าโดนยิงเร็วปลายทางมันเหมือนกันฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเกรซโดนยิงเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างที่มันจริงเหมือนกันคือเกรซกับไทม์เขาก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันเขาก็รักกันเขาก็รู้สึกดีต่อกันแต่แค่ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นไม่ได้ในเมื่อมันอยู่กันคนละแบบเป็นคู่ศัตรูอะในเมื่อพ่อของเกรซคือศัตรูของไทม์มันจะหายังไงที่จะมาเป็นแฟนกันได้อะแม้ตัวของไทม์จะไม่เอาคุณพ่อก็จริงจะไม่สนใจแม้เกรซจะไม่สนใจคุณพ่อก็จริงแต่สุดท้ายแล้วมันก็หนีจากกันไม่พ้นอยู่ดีมันก็จะเป็นพ่อลูกกันอยู่ดีเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ความรักนี้มันจะเกิดได้ยังไงนี่เริ่มคิดไปว่าความรักนี้มันต้องแบบหนีไปอยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละหรือไม่ก็ต้องพ่อแม่ตายกันหมดอะจะถึงจะอยู่ด้วยกันได้แต่มันจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆหรอมันจะอยู่ในภาวะแบบไหนอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจต่อนะครับว่าเกรซกับไทม์จะรักกันแบบไหนหรือสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะไม่มีใครรักกันได้เลยก็จบกันแบบเจ็บๆแบบนี้แหละให้เรายังจิ้นแต่ก็จิ้นไม่สุดแต่เราเห็นเคมี2คนนะแล้วว่า2คนเนี่ยลึกๆรักกันแต่มันรักกันด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันรักกันไม่ได้เราชอบที่ความจริงมันถูกเปลี่ยนไปในอีกแบบหนึ่ง 1-5 เล่ามาดีแล้วแต่พอมาเล่า6มันทำให้เห็นว่าถ้าแก้อะไรไม่ได้เลยจะเกิดยังไงขึ้นอย่างแนนเนาะเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือพอชนคุณป้าตายเกรซก็ถูกตัวของไตเติ้ลมาชวนไปฆ่าโดมถูกไหมครับฆ่าโดมเสร็จแล้วมีอะไรอีกนะครับผมก็มาเจอคุณหมอทามเหมือนกันแต่ไม่ได้เจอคุณหมอทามแบบมาเยี่ยมคุณป้าและเดินชนไม่ใช่แต่มาเจอคุณหมอทามเพราะว่ามาหาหมอและทามได้ยินชื่อพอดีก็เลยจำนามสกุลได้เลยอยากจะเข้ามาทำความรู้จักอยากจะเข้ามาแบล็กเมลนั่นแหละแล้วก็เลยมาตีสืบจนรู้ว่ามากินเหล้าร้านนี้ก็เลยมาหากันแล้วก็อ้อล้อจนได้มีอะไรกันซึ่งต้องชมว่าฉากเซ็กซ์ฉากนั้นดีมากนะดีแบบโอ้โหก็น่าจะเป็นฉากที่พีคที่สุดแล้วของคู่นี้แหละของระหว่างตัวไบเบิลกับเจนเนาะในเรื่องนี้เนาะไม่น่าจะมีพีคกว่านี้ละก็หูแบบเห็นก้นเห็นตูดเห็นกันไปเลยจ้ะแล้วก็ดูเร็กซ์เป็นสปอนเซอร์ก็ต้องสปอนเซอร์นิดนึงว่ามีการใช้เจลนะครับผมมีการใช้ถุงยางมีการนั่งให้เขาลุกขึ้นมานั่งอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการชอบตัวนี้มากเลยคือขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนก็คือไปทำความสะอาดรูก้นก่อนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากซีรีส์วายหลายอันขาดตรงนี้ไปคืออะไรมันจะพร้อมตลอดเวลาอะไรมันจะโอ้โหมันจะพร้อมตลอดเวลาพร้อมรบตลอดเวลามันไม่มีหรอกคือก้นน่ะมันเป็นสิ่งมันมีความสกปรกมันมีปฏิกูลอยู่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ตรงนั้นเนี่ยในการจะมีเซ็กซ์มันก็ต้องทำความสะอาดก่อนในความเป็นจริงแต่หลายเรื่องซีรีส์วายเนี่ยชอบแบบว่าโหเดินมาตั้งแต่เช้ายันเย็นมีอะไรกันปุ๊บตอนเย็นได้เลยไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเลยคือแบบมันก็เกินไปอันนี้คือถูกต้องคือเราว่าผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนไปล้างเนื้อล้างตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออกมามีอะไรด้วยกันก็เลยเป็นจังหวะเวลาให้เกรซติดกล้องได้ไทม์ติดกล้องได้นะแล้วก็แบล็กเมลแต่ชอบกันที่แบบโดนแบล็กเมลแล้วเกรซบอกว่าชอบนะทำไมไม่ลงโอลิแฟนนี่คิดเหมือนฉันเลยแซบออกลงโอลิแฟนก็ได้แต่พ่อไม่ได้ไงพ่อไม่โอเคพอพ่อไม่โอเคก็เลยกลับมาเหตุการณ์ที่ทำไมอยู่เหมือนกันเนาะคล้ายๆกันคือพ่อไปเจอตัวของไทม์แล้วก็ดิวกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือแกเป็นพ่อแม่แกตายเพราะว่าฉันไม่ได้ฆ่านะแต่ตายเพราะอาจจะเป็นคุณวิโรจน์ก็ได้เป็นคนฆ่าเพราะว่าพ่อของฟ้าเป็นคนฆ่าก็ได้อาจจะไม่ใช่พ่อของเกรซเป็นคนฆ่าพ่อแม่ไทม์แล้วก็ทำให้รู้ความจริงว่าพ่อแม่ไทม์เคยมีส่วนเอี่ยวอาจจะเป็นพาร์ทเนอร์เก่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนเก่าแล้วก็บอกว่าอย่าไปสืบความจริงนี้เลยถ้าสืบความจริงนี้ต่อไปแกอาจจะเสียใจก็ได้แล้วก็โยนเงินให้ก้อนหนึ่งไปอยู่กับคุณย่าแต่สุดท้ายแล้วไทม์ก็เหมือนจะทำตามนั้นแหละแต่เผอิญว่าดันมีเรื่องของแนนเข้ามาก่อนคือแนนถูกทำร้ายและแนนส่งข้อมูลให้ถูกปะก็จะไปช่วยแนนสุดท้ายตัวของเกรซเองเนี่ยก็มาคุยกับไทม์เหมือนกันเพราะว่าเกรซก็รู้สึกว่าชอบไทม์ขึ้นมาแล้วชอบจังหวะที่เหมือนกับพยายามจะมาหาแล้วก็ไม่สนใจเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยแม้จะโดนแบล็กเมลไม่สนใจและยิ่งรู้ว่าตัวของไทม์งัดข้อกับพ่อเขายิ่งชอบใจยิ่งถูกใจเข้าไปอีกนะแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วค่อยมาแยกกันตรงถนนฉากนั้นน่ะตรงถนนน่ะอยากรู้จังเลยเขาไปสั่งปิดไฟยังไงเขาไปปิดไฟจราจรเจ๋งมากคือทำให้แสงมันสวยมากจริงๆแถวนั้นแถวบ้านพี่เหมือนกันคือมันไม่ได้ปิดไฟแต่มันต้องมีไฟเขียวไฟแดงไฟอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เขาปิดหมดเลยอะไรเงี้ยก็เจ๋งโอเคพอมีอะไรกันพอเสร็จแล้วตอนนั้นจังหวะนั้นทางก็บอกเราแยกกันเถอะเพราะเราอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้เกรซก็คงจะงงๆแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงแบบอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะจนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวไทม์เองเนี่ยก็พยายามจะออกห่างจากครอบครัวนี้ตระกูลนี้แต่สุดท้ายพอแนนโดนจับไปแนนโดนมีปัญหาขึ้นมาและแนนขอความช่วยเหลือตัวของไทม์ก็เลยจะมาช่วยแนนก็โดยการตามนะครับผมตอนแรกเนี่ยเขาจะตามตัวของ
ตัวของพี่กรณ์มาเนาะจนมาถึงร้านเหล้าซึ่งเกรซก็อยู่ในร้านนั้นพอดีก็กลับมาฉากเดิมมาแหละที่สู้กันแต่สู้กันหน้าร้านเนี่ยจำได้ไหมว่าตอนก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเห็นในภาพความคิดอะก็คือตัวของไทม์อะเปิดหน้าเองบอกว่านี่พี่เองนี่พี่ไทม์บอกเกรซเองแต่อันนี้เป็นการเป็นเกรซเปิดหน้าเองแล้วก็เห็นเป็นไทม์ก็เลยหยุดต่อยกันตัวไทม์ก็เลยหนีไปได้เกรซก็ไปดักรอหน้าห้องผ่าตัดเหมือนเดิมแล้วก็ถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรจนสุดท้ายบอกว่าแนนไปไหนทะเลาะกันเหมือนเดิมแต่อันนั้นน่ะจำได้ไหมว่า4 นาทีมันย้อนกลับมาให้ตัวของเกรซบอกว่าผมจะช่วยเองผมจะหาโอกาสช่วยพี่เองแต่อันนี้มันไม่มีโอกาสแบบนั้นมันก็เลยกลายว่าทั้ง2คนก็แยกกันตรงด่านฟ้าเกรซก็เลยไปหาข้อมูลเองว่าแนนอยู่ไหนพอเจอข้อมูลเสร็จแล้วก็คือตามไอตัวสมานไปนะครับผมพอรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เลยส่งข้อมูลนั้นน่ะให้กับไทม์มาช่วยแล้วเกรซก็ลุยเดี่ยวเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมครับเกรซเห็นไอตัวสมานกำลังจะยิงตัวของแนนในความคิดตอน5 EP แรกเนี่ยเกรซสามารถที่จะช่วยได้เพราะเขาย้อนเวลากลับมาแล้วที่จะช่วยแนนเนาะแล้วก็ดึงตัวแนนออกมาแล้วก็ไทม์ก็มาช่วยทีหลังอะไรเงี้ยแล้วก็หนีไปด้วยกันพาแนนไปโรงพยาบาลสำเร็จแล้วแนนก็จะเป็นคนแฉเรื่องราวทั้งหมดลงสื่อต่างๆแต่อันนี้ไม่ใช่ความเป็นจริงยังคงเป็นความเป็นจริงอยู่เขาถูกยิงตายแล้วเกรซเองก็ขี้กลัวไม่กล้าจะเอาตัวเองออกไปช่วยใครแล้วก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะไทม์ก็เข้ามาลุยแล้วพอไทม์จะเกิดโดนยิงขึ้นมาเกรซกลับเลือกที่จะช่วยไทม์คือเกรซไม่เลือกจะช่วยแนนนะแต่พอเป็นไทม์เกรซเลือกที่จะช่วยไทม์ก็เลยไม่โอเคมากๆว่าทำไมแกถึงไม่ช่วยแนนทั้งที่แกมี power พอจะช่วยได้เพราะแกยังมาช่วยฉันได้เลยก็เลยบอกว่าตระกูลเนี่ยมันเร็วทั้งตระกูลเกิดการเกลียดเกรซขึ้นมาไม่ชอบเกรซขึ้นมาแล้วก็เลยเกรซบอกงั้นไปตายที่ไหนก็ไปเพราะถ้าผมไม่ช่วยพี่ก็ตายเหมือนกันก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมครับพอเกิดแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวของเกรซเองเนี่ยก็เลือกที่จะแยกทางกับไทม์พอแยกทางกับไทม์เนี่ยเกรซก็โมโหก็เลยมาโมโหลงกับที่ครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่จังหวะนั้นเนี่ยก็คือตัวของไทม์เองโกรธตระกูลนี้มากแล้วก็เลยเลือกที่จะแฉข้อมูลลงไปนะพอแฉข้อมูลลงไปเสร็จแล้วเนี่ยตัวของไทม์กับเกรซเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเดินกันคนละเส้นทางแล้วและตัวเกรซเองก็เหมือนกับว่าไม่ยอมคุยกับพ่อแม่ก็ตามให้ไปขอโทษพ่อจังหวะนี้ตอน EP ก่อนคือการโดนยิงถูกไหมฮะแต่ไม่โดนยิงกลับมาถึงบ้านก่อนจนถึงมาถึงต้นกล้ายิงตัวของเกรซซึ่งไทม์หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ว่าโทรไปหาไทม์และให้ไทม์มาช่วยเหลือถูกไหมฮะซึ่งจำได้ไหมครับว่าตอน EP 5เนี่ยตอนจบเนี่ยไทม์จะวิ่งมาแล้วก็เหมือนกับว่าตัวของทางเดินที่วิ่งมาช่วยเนี่ยมันเป็นสีดำๆมืดๆแล้วก็เป็นเหมือนไฟช็อตก็แสดงว่ามันเป็นแค่ความคิดในหัวของเกรซเท่านั้นเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไทม์เองอาจจะไม่ได้มาช่วยก็ได้หรืออาจจะมาช่วยก็ได้เราไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีความจริงหนึ่งอยู่นั่นคือตอนที่ไทม์โดนยิงใน EP แรกสุดตอนต้นเลยจำได้ไหมคะตอนต้นเลยที่ไทม์โดนยิงตอนนั้นเนี่ยเรากำลังรู้สึกว่าความจริงนั้นคือความจริงนั่นคือการที่เกรซเข้าโรงพยาบาลโคม่าแล้วหมอเดนโทรหาให้ไทม์มาช่วยแต่ตอนนั้นไทม์อาจจะไปสืบเรื่องราวของแก๊งนี้อยู่ก็ได้แต่แก๊งเนี่ยกำลังแก๊งการพนันออนไลน์เนี่ยกำลังเคลียร์ของพอดีจำได้ไหมที่พี่กรณ์บอกว่าเราต้องเคลียร์ของให้จบภายในคืนนี้แล้วพอมีคนแฉก็คือตัวของไทม์เป็นคนแฉเองคราวนี้ไม่ใช่แนนเป็นคนแฉแล้วไทม์เป็นคนแฉเองเพราะฉะนั้นน่ะพ่อของเกรซเคยเตือนแล้วว่าหุ้นส่วนของพ่อไม่ได้ใจดีกับไทม์แบบนี้นั่นหมายความว่าหุ้นส่วนของพ่อเขาเนี่ยก็คือพ่อของฟ้าอาจจะตามมาฆ่าไทม์ก็ได้เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราเห็นใน EP 1ตอนต้นนั่นคือไทม์กำลังโดนไล่ฆ่าอยู่นะฮะไม่ได้มาช่วยเกรซก็คือมาช่วยเกรซไม่ได้คือตัวเองโดนไล่ฆ่าอยู่เหมือนกันเลยแล้วก็มาคล้องกับเหตุการณ์ตอนต้นของ EP แรกสุดว่าไทม์โดนไล่ยิงอยู่แล้วก็โดนยิงที่หน้าอกก็คิดว่าทั้งสองคนจะเข้าโคม่าทั้งคู่นั่นคือเกรซก็โคม่าไทม์ก็โคม่าเหมือนกันแต่คงไม่เห็น4 นาทีในหัวไทม์อีกนะคงจะปวดหัวแล้วเพราะเหลืออีกสัก2 ตอนเนาะมันคงต้องเคลียร์ได้แล้วว่าหลังจากนี้จะ EP หน้าตั้งแต่ EP หน้าไปจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันและที่มันควรจะเป็นว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นไปแบบนี้มันจะยังไงมันจะแก้ยังไงต่อไปต้นกล้าจะถูกจับไหมแล้วยังไงต่อเกรซจะถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ไหมไทม์จะรอดไหมจากการโดนยิงอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลำดับต่อไปเพราะฉะนั้น
โคตรตื่นเต้นเลยสนุกเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องที่สนุกนะแต่แค่มันเล่าเรื่องอะกว่ามันจะเฉลยมันช้าเกินไปคนมันต้องรอนิดนึงนี่คือรอจนถึงเกือบ3 EP สุดท้ายคนถึงจะเข้าใจว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วว่าใครที่ดูมาถึงตอนเนี้ยเราว่าเชื่อมเรื่องได้หมดแล้วเข้าใจหมดแล้วเพราะ EP 6อะคือกุญแจสำคัญในการจะไขทุกอย่างเราว่าแทบจะไม่เหลือต้องเดาแล้วเหลือแค่ว่าตอนนี้ต้องเดาแค่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปทางกับเกรซจะรอดไหมจะกลับมารักกันได้ไหมเพราะจะมีฉากหลายฉากในเทรลเลอร์เลยที่เหมือนกับเป็นห่วงความคิดเนาะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาถูกปั๊มหัวใจด้วยกันใช่ไหมถ้าสมมุติทานถูกปั๊มหัวใจเหมือนกันล่ะเขาจะไปเจอกันในห้องแดงๆ4 นาทีนั้นพร้อมกันทั้ง2 คนหรือเปล่าแล้วตัวของไทม์เองจะโดนปั๊มหัวใจด้วยไหมและไทม์จะมี4 นาทีในหัวเหมือนกันหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและคิดว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะในเทรลเลอร์มันจะเหมือนแบบไทม์อยู่ในห้องที่เป็นสีเหลืองมันไม่ใช่อยู่ในโลกของความเป็นจริงมันอยู่ในมิตินึงเราคิดว่าฉากนั้นยังไม่เกิดขึ้นนั่นก็แสดงว่าตรงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่กำลังจะตามมานะฮะรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันน่าจะเป็นตัวไขกุญแจว่าตกลงแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่มันถูกวางมาทั้งหมด6 EP เนี่ยมันจะจบ2 EP สุดท้ายแบบไหนนะครอบครัวเกรซจะเป็นยังไงชีวิตพี่กรณ์จะเป็นยังไงต้นกล้าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปอันนี้คือสิ่งที่น่าติดตามที่พูดถึง EP นี้บ้างเราจะเห็นว่าจังหวะที่เกรซเขาเคยเห็นภาพในหัวว่าเขาเคยมีอะไรกับไทม์ตอนที่เขาเหมือนกับว่าเดินชนกันน่ะกระดาษปลิวเนาะในหัวของเขาแล้วก็อุ๊ยคนนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนเคยมีอะไรกันมาแสดงว่าภาพที่เขาเห็นว่าเคยมีอะไรกันมามันเป็นภาพที่ก็คือที่เขามีอะไรกันจริงๆในโลกปัจจุบันนั่นคือตอนที่หมอไทม์มามีเซ็กส์ในห้องของเกรซนะซึ่งก็คือในโต๊ะสนุกนั่นแหละมันก็เลยเป็นฉากนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้นหน้าคนนี้มันเพราะว่าอย่าลืมว่าฉากที่ไปเที่ยวกันที่เมืองกาญเนี่ยหรือเที่ยวกันที่เต็นท์เนี่ยกางเต็นท์เที่ยวกันมีอะไรกันในเต็นท์ไม่เคยเกิดขึ้นเลยฉะนั้นตอนเดินชนกันในหัวเขาภาพที่เคยเกิดขึ้นมันคือภาพที่เคยมีอะไรกันจริงๆนั่นคือที่มีกันที่คอนโดของเกรซและอีพีนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะโชว์เวลาให้ดูเสมอว่าไม่มีเวลา 11.00 11.01 มาให้เห็นอีกแล้วเป็นเวลาจริงหมดเลยก็เห็นว่าทั้งหมดคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงอันนี้คือทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะฮะทีเนี้ยพี่แฮมก็ตั้งคำถามนิดนึงแหละว่าโอเคในความเป็นคุณภาพของซีรีส์มันดีมากๆเลยโอ้โหเลิฟซีนนี่ก็เล่นกันจัดเต็มมากสปิริตนักแสดงก็เต็มที่มากแม้บางครั้งจะรู้สึกเหมือนกันแหละว่ามันเกินไปหรือเปล่าบางทีบางฉากมันไม่เห็นจำเป็นต้องถึงเห็นก้นเลยทำไมต้องเล่ากันถึงขนาดนี้มันอาจจะเป็นความอาร์ตที่เขาต้องการจะถ่ายทอดก็ได้ว่าไม่เคยมีซีรีส์ไทยแบบไหนกล้าเล่นถึงขนาดนี้แต่เนี่ยเขากล้าเล่นนะเขาจะถ่ายทอดความเป็น international แต่เราก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าถึงให้เป็นคนเมืองนอกทำมันก็เป็นงานระหว่างศิลป์กับงานที่เหมือนกับแบบก้ำกึ่งอยู่ดีว่าตกลงมันเป็นศิลป์หรือเป็นแค่ต้องการใส่เข้ามาซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่หัวอาร์ตพอที่จะเข้าใจเสพศิลป์อะไรแบบนี้นะเราเลยตั้งคำถามหนึ่งว่ามันจำเป็นหรอที่ต้องมาเห็นก้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราตั้งคำถามอยู่แต่ก็ถามว่าแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วถามว่าน้องเล่นเต็มที่ไหมน้องเล่นเต็มที่แน่นอนน้องเก่งมากแล้วน้องก็สปิริตดีมากในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเนาะเรื่องการจัดแสงโปรดักชั่นต่างๆงานมันอินเตอร์เนชั่นแนลมากงานมันดูแบบงานดีงานเหมือนดูซีรีส์ฝรั่งงานเหมือนดูซีรีส์เกาหลีคืองานมันเท่มากอย่างหนึ่งที่อยากจะคอมเมนต์แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมตอนท้ายก่อนจะจบกันนะฮะก็คือการที่ว่าซีรีส์ถ้ามันจะเล่าแบบเนี้ยตั้งคำถามกันมาคือทำไมมันต้องเล่าให้ดูซับซ้อนหรือมันเป็นชั้นเชิงของการเล่าแบบซัสเพนส์เล่าแบบทริลเลอร์ให้ดูมีอะไรน่าสนใจก่อนว่าตกลงเรื่องไปเลยกันให้เราเดาๆใน5 EP แรกก่อนจะมาเฉลย EP 6มันก็จะเป็นเทคนิคการเล่ารูปแบบนึงนั่นแหละแต่จริงๆนะถ้าซีรีส์เรื่องนี้มันสามารถจะพัฒนาเป็นซีรีส์ที่เล่าแบบเส้นตรงได้ไหมแต่ให้มันดูทริลเลอร์มากขึ้นมันก็อาจจะทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เขามาเล่าความคิดในหัวของไทม์ของเกรซ4 นาทีมันอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้ที่ต้องมาเล่า4 นาทีในหัวของเกรซว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาจะเข้าไปแก้ได้เขาจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยถ้ามันจะทำได้คือหมายว่า5 ตอนที่ผ่านมามันทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขนาดไหนผิดที่เขารู้สึกเขาได้ไปฆ่าโดมร่วมมือเป็นส่วนหนึ่งผิดที่รู้สึกว่าเขาช่วยแนนไม่สำเร็จซึ่งถ้าเรื่องมันจะขยี้ตรงนั้นไม่รู้ EP หน้าจะขยี้ป่ะนะเราขอดู EP หน้าก่อนละกันถ้า EP หน้าเขาเอาเรื่องที่เขารู้สึกนึกผิดมาขยี้ต่อให้รู้สึกว่าความคิด4 นาทีตอนนั้นที่เขาเห็นในภาพผวังในหัวของเขาตอนที่ปั๊มหัวใจมันคือความรู้สึกผิดในตัวเขาแล้วมันอิมแพคต่อชีวิตเขามากเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาเปิดเจอโลกอีกครั้งหนึ่งเขาจะกลับไปแก้อะไรบ้างเขาจะกลับไปทำอะไรบ้างเขาเห็นภาพมาแล้วว่าถ้าเขาช่วยชีวิตเขาจะทำอะไรได้บ้างถ้ามันส่ง impact ขนาดนั้นตัวเกรซเรื่องนี้จะเพอร์เฟกต์เลยมันหมายความว่า
การที่เขาเข้าไปอยู่ในช่วง4 นาทีนั้นน่ะในหัวของเขาอ่ะมันคือการที่เขาตระหนักและเห็นคุณค่าของการมีชีวิตมากขึ้นเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆมากขึ้นเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวมากขึ้นอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรต่างๆที่ผิดพลาดไปมากขึ้นเราว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่มันจะมี impact มากๆแต่ถ้ามันไม่เห็นนะเราว่าคำถามที่พี่แพมตั้งก็คือที่เขาจะเล่าในหัวที่ผ่านมาให้เราสับสนงงงวย5 EP ที่ผ่านมาจะเล่าทำไมเล่าเพื่ออะไรหรือจะเป็นแค่เทคนิคการเล่าเพื่อให้คนดูต้องแบบรู้สึกลุ้นหรืองงไปก่อนแล้วให้ติดตามกับซีรีส์หรือเปล่าถ้าเราว่าแค่นั้นน่ะมันโอเคแหละแต่สำหรับรู้สึกว่ามัน impact ไม่พอมันน้อยเกินไปสู้เล่าไปเส้นตรงให้มันมีทั้งคดีฆาตกรรมให้มันมีทั้งบ้านนี้ทำธุรกิจสีเทาต้องเจอเกรซเจอทำแล้วว่าเล่าเป็นเส้นตรงอาจจะง่ายกว่าคล้ายๆกับตอนคินพอชครับเล่าเป็นเส้นตรงอาจจะง่ายกว่าแต่พอมันเล่าเหมือนกับเอาอนาคตมาก่อนแล้วค่อยมาเล่าใหม่หรือเอาสิ่งที่อยู่ในหัวมาเล่าก่อนอย่างเงี้ยถ้าใช้วิธีนี้ในการเล่านอกจากทำให้คนดูงงแล้วหรือคนดูต้องรอแล้วหรือคนดูจะรอถึง EP 6หรือเปล่าเราว่าบางคนอาจถอดใจดูไม่ดูถึง EP 6ก็ได้นะเนี่ยนอกจากทำให้เกิดสิ่งนี้แล้วมันทำให้เกิดความคำถามที่ว่าแล้วที่เล่ามามันทำให้เกิด impact อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่อยากตั้งคำถามไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอดู EP หน้าก่อนว่าจะเป็นยังไงโอเคงั้น EP นี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามกันด้วยนะโหสนุกเนาะมันลุ้นมันติดตามดูสิว่า EP หน้าจะเป็นยังไงมันจะเปิดด้วยเรื่องอะไรนะ EP หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันคิดว่าต้น EP หน้าอาจจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันเล่าเหตุการณ์ที่ต้น EP ทุกต้น EP มันเป็นเหตุการณ์จริงมาตลอด EP หน้าอาจจะไม่มีต้น EP แล้ว EP หน้าจะเปิดด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันเลยก็ได้รอมาดูกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามพี่เสือทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย